ไม้พานุพงษ์จาดนอกมี9 คดี9 คดีและวันนี้เองเป็นวันที่ศาลนัดให้ไม้พานุพงษ์จาดนอกไปฟังคำตัดสินของศาลอาญาในคดีมาตรา112นะครับท่านผู้ชมครับคดีมาตรา112นะครับปรากฏว่าวันนี้ไม้นกรู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะหนีครับท่านผู้ชมหนีนะฮะไม่มาส่วนใครที่สงสัยว่าคดีนี้เกิดอะไรอย่างไรกันขึ้นวันนี้ทีมข่าวออนไลน์ของสำนักข่าวท็อปนิวส์ของเรานะฮะท็อปนิวส์ออนไลน์เราประมวลคดีของไม้คดีนี้ทำเป็นรายงานพิเศษสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันว่าใครเป็นคนไปร้องอะไรไม้สู้คดีอย่างไรและทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจหนีไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาคดีมาตรา112และพรบคอมพิวเตอร์ของไม้พานุพงษ์จาดนอกหรือไม้ระยองแกนนำม็อบ3 นิ้วกรณีโพสต์จดหมายถึงกษัตริย์ในกิจกรรมราษฎรศาลเมื่อวันที่8 พฤศจิกายน 63โดยคดีนี้มีแน่งน้อยอัศวกิติกรประธานศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือสชอ.เป็นผู้กล่าวหาซึ่งสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา5ได้ยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลอาญาบรรยายฟ้องโดยสรุปว่าจำเลยซึ่งเป็นเจ้าของบัญชี Facebook ได้โพสต์ข้อความว่าคุณคิดว่าคุณยืนบนซากปรักหักพังของประชาธิปไตยหรือศพของประชาชนแล้วคุณจะสง่างามหรือ ประชาศาล ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์โดยมีการระบุชื่อของในหลวงรัชกาลที่10ด้วยข้อความดังกล่าวเป็นการหมิ่นพระบรมราชานุภาพทำให้พระมหากษัตริย์รัชกาลที่10ทรงเสื่อมเสียพระเกียรติเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชังทั้งเป็นการดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของประเทศไทยและเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทยอันเป็นความผิดตามมาตรา112โดยการโพสต์ของจำเลยดังกล่าวทำให้บุคคลทั่วไปที่พบเห็นอันเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมายภายหลังจากที่ศาลอาญารับฟ้องเมื่อวันที่23 กันยายน 64ก็ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีทำให้นายพานุพงษ์ถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพกระทั่งในวันที่23 พฤศจิกายน 64ในการยื่นประกันครั้งที่5ศาลจึงมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวโดยกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยกระทำการให้เป็นที่เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่ในเคหสถานตลอดเวลาให้ติดอุปกรณ์กำไร EM และให้แต่งตั้งผู้กำกับดูแลรวมระยะเวลา62 วันที่พานุพงษ์ถูกคุมขังในระหว่างการพิจารณาคดีส่วนการสืบพยานโจทก์และพยานจำเลยได้มีขึ้นเมื่อวันที่23 สิงหาคม1 กันยายน 66และ31 มกราคม 67โดยฝ่ายโจทก์นำพยานเข้าสืบทั้งสิ้น7 ปากส่วนฝ่ายจำเลยนำพยานเข้าสืบ1 ปากได้แก่จำเลยที่อ้างตนเป็นพยานอย่างไรก็ตามพานุพงษ์ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยยอมรับว่าเป็นเจ้าของ Facebook และโพสต์ข้อความตามฟ้องจริงแต่มีข้อต่อสู้ว่าโพสต์ของจำเลยนั้นมีลักษณะเป็นการตั้งคำถามไม่ได้มีการยืนยันข้อเท็จจริงแต่อย่างใดจึงไม่เข้าองค์ประกอบตามความผิดตามมาตรา112นอกจากนี้ไม่ได้มีเจตนาใส่ร้ายในหลวงรัชกาลที่10แต่ต้องการตั้งคำถามถึงสถานการณ์ตอนนั้นที่รัฐกับประชาชนขัดแย้งกันโดยถามว่าพระมหากษัตริย์จะมีบทบาทในการเข้ามาช่วยเหลืออย่างไรและในข้อความไม่มีคำด่าไม่มีคำหยาบคายอย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลานั้นปรากฏว่านายพานุพงษ์และทนายความไม่ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษามีเพียงนายประกันมาศาลซึ่งแถลงต่อศาลว่าไม่สามารถติดต่อจำเลยได้ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยทราบนัดฟังคำพิพากษาแล้วแต่ไม่มาศาลโดยไม่แจ้งเหตุขัดข้องเชื่อว่ามีพฤติการหลบหนีจึงให้ออกหมายจับมาฟังคำพิพากษาและริบหลักประกันเต็มจำนวน 9.5 หมื่นบาทด้วยโดยนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้งวันที่8 พฤษภาคมนี้เวลา 9:30 นาทีทั้งนี้จากการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของเจ้าตัวในโลกออนไลน์พบว่าเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวยังโพสต์ภาพและข้อความว่าคิดถึงนายอานนท์นำพาแกนนำม็อบ3 นิ้วอีกคนที่ร่วมกันเคลื่อนไหวด้วยกันนี่นะครับท่านผู้ชมครับศาลก็เมตตานะครับออกหมายจับแล้วให้จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีมาฟังคำพิพากษาอีกครั้งนะครับในวันที่8 พฤษภาคม 2567เวลา 9:30 นาทีนะครับตอนนี้เงินประกัน 95,000 บาทศาลลิฟต์ไว้เรียบร้อยในฐานะที่คุณหลบหนีประกันนะฮะในฐานะที่คุณหลบหนีประกัน
ประมวลเรื่องให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมันมาสัมพันธ์อะไรกับด้านหลังนะฮะมันสัมพันธ์เพราะว่าคดีที่แกนนำหลายๆ คนที่โดนนะครับท่านผู้ชมครับจุดเริ่มต้นมันมาจากนะการที่เคลื่อนไหวทะลุเพดานหรือทะลุฟ้ามันเกิดจากกรณีที่นายอานนท์นำพานะครับได้ไปจัดนะการชุมนุมอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งม็อบครั้งนั้นเขาเรียกว่าม็อบแฮร์รี่พอสเตอร์นะครับแฮร์รี่พอสเตอร์เมื่อปี 63 ประมาณ 3 สิงหาคม 2563 นะฮะถ้าผมจำวันไม่ผิดนะฮะจัดชุมนุมครั้งนั้นและมีการพูดว่าต่อไปพวกเราเคลื่อนไหวชุมนุมเราต้องเรียกร้องทะลุเพดานต้องตรวจสอบต้องทำงานในเชิงรุกต้องมุ่งไปที่เรื่องของการปฏิรูปสถาบันนะฮะหลังจากนั้นเราย้อนกลับไปดูพบว่าเนื้อความถ้อยความข้อมูลต่างๆมันล้อมากับแนวคิดของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลที่ได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ของอาจารย์เองอ้างว่าเป็นการให้ข้อมูลเชิงวิชาการเปรียบเทียบการปฏิวัติที่ฝรั่งเศสการล่มสลายของระบบกษัตริย์ฝรั่งเศสแต่ให้ข้อมูลเชื่อมโยงแต่ให้คนที่เคลื่อนไหวในประเทศได้เข้าใจหรือตีความหรือไปเข้าใจกันเองก็สุดแท้แล้วแต่แนวคิดเรื่องของการปฏิรูปสถาบันออกเป็นแนวคิดปฏิรูปสถาบัน10 ข้อออกมาและถูกเอาไปให้รุ้งปนัสยาอ่านอยู่บนเวทีการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่รังสิตบริเวณลานพญานาคเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2563 การเคลื่อนไหวครั้งนั้นเองมันกลายเป็นน้ำมันที่ถูกซึมเข้าไปยาพิษที่ถูกซึมเข้าไปกระจายเข้าไปในหมู่แกนนำต่างๆก็เอาไปเคลื่อนไหวเรียกร้องปฏิรูปสถาบันเรียกร้องยกเลิกมาตรา 6 เรียกร้องยกเลิกมาตรา 112 ปฏิวัติเขาเรียกว่าเราไม่ต้องการปฏิรูปเราต้องการปฏิวัติอยู่บนเวทีที่ผมเบลอไว้ให้นะฮะเคลื่อนไหวเสร็จสุดที่สุดศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าการกระทำดังกล่าวนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครองขอให้ทุกส่วนหยุดการกระทำนั้นเสียพรรคก้าวไกลซึ่งก็เป็นองค์กรหนึ่งนะฮะเมื่อรู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแบบนี้พรรคก้าวไกลต้องหยุดแต่คุณธนาธรและพรรคก้าวไกลไม่หยุดเลือกที่จะออกเป็นนโยบายในการหาเสียงยกเลิกมาตรา 112 นะฮะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้วก็ปฏิรูปสถาบันจัดวางระบบต่างๆนานาไว้ที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยออกมาอีกรอบนะฮะก็คือเป็นการเคลื่อนไหวของนายพิธาและก็พรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองกลายมาเป็นหัวเชื้อให้กกต.ต้องนำคำวินิจฉัยนี้ต้องส่งเรื่องตามอำนาจหน้าที่ของกกต.ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อจะยุบพรรคก้าวไกลเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากใครฮะผู้นำทางจิตวิญญาณหรือไม่และผู้นำทางจิตวิญญาณนี้ส่งผลให้นะทนายอานนท์นำพาคดีแรกที่ถูกตัดสินจำคุกอยู่ในศาลอาญาตอนนี้โอดครวญอยู่ณตอนนี้นะฮะจากที่เราบอกว่าเรียกร้องต่อสู้เต็มที่เต็มเหนียวจนที่สุดก็มาร้องขอให้สังคมเห็นใจแล้วก็รู้ชะตากรรมตัวเองว่าการเข้าคุกครั้งนี้ไม่ได้ออกมาแน่มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ